อย่างกับบอยแบนด์โอเคคุณแม่ถอยลงขึ้นก้าวครับโอเคเพื่อนคนถัดมาอย่างเช่นคุณน้ำทิพย์คุณน้ำทิพย์ก็จะมาเป็น2 3โอเค ที่ดูแลเมี่ยงทำให้เมี่ยงมีความสุขที่รักเมี่ยงขอบคุณครอบครัวของพี่หมูป้าม้าแล้วก็ทุกคนที่แบบต้อนรับเมี่ยงเป็นอย่างดีแล้วก็ดูแลให้เป็นอย่างดีหลังจากนี้ก็คงต้องฝากเมี่ยงด้วยนะฮะเราไม่ไปไหนเราก็อยู่ตรงนี้แหละนะฮะนะครับสร้างสรรค์สิ่งดีๆต่อไปในอนาคตสร้างครอบครัวที่ดีนะครับสร้างลูกที่ดีเป็นคนดีนะครับผมแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมเป็นสักขีพยานว่าพี่หมูจะถูกพี่เมี่ยงดูแลให้ความรักนะครับความอบอุ่นแล้วก็ความจริงใจกับผมมาโดยตลอดสอนให้ผมเป็นคนที่มีความคิดที่ดีนะครับมีปัญญาแล้วก็รู้จักที่จะกตัญญูกับผู้ใหญ่วันนี้ก็เป็นวันที่ผมมีครอบครัวของผมเองแล้วนะครับผมก็ตั้งใจที่จะแบ่งปันความอบอุ่นความรักนะครับที่ผมได้รับให้กับครอบครัวผมเองบ้างนะครับนี่ก็ต้องขอบคุณเรื่องนี้กับครอบครัวของผมนะครับอันดับที่2ก็คงต้องพูดถึงครอบครัวใหญ่ญาติๆนะครับก็วันนี้ก็หลายๆท่านมาร่วมงานของเราหลายๆท่านเองก็อาจจะมาไม่ได้นะครับก็อยากจะขอบคุณที่ให้ความเอ็นดูมันก็ไม่ได้ง่ายเพราะว่าเราก็เคยผ่านมาเนาะคน2 คนคบกันอ่ะมันก็ต้องปรึกษากันคอยรับรู้ความรู้สึกกันแล้วก็คอยแชร์อะไรกันตลอดนะครับก็วันนี้ก็แต่งนำหน้าไปแล้วนะฮะก็เป็นอะไรที่มันเอาจริงมันไวมากเลยนะตั้งแต่ที่เราคุยกันแล้วก็ปุ๊บปั๊บก็แต่งแล้วแต่จริงมันก็คงไม่ไวหรอกมันเป็นช่วงเวลาที่มันเหมาะสมแล้วก็เพอร์เฟกต์แล้วก็ดีที่สุดถูกต้องที่สุดแล้วนะแล้วก็การตัดสินใจในวันนี้ก็เป็นอีกขั้นนะฮะครั้งสำคัญของชีวิตที่ทั้งคู่พร้อมจะเริ่มต้นเหมือนเริ่มต้นใหม่เนาะก็ในอนาคตก็จะเจออะไรด้วยเหมือนที่คนหลายๆคนบอกว่าแบบก็ต้องแบบ